ยำไข่ต้มสวัสดีค่ะวันนี้ฟู้ดเฮลท์วาไรตี้ได้นำเสนอยำไข่ต้มนะคะไข่ต้มซึ่งเป็นอาหารที่อร่อยและทำง่ายมากเครื่องนำไข่3 ใบนะคะมาต้มในน้ำเดือดทิ้งไว้ประมาณ 7-10 นาทีระหว่างรอเราก็นำพริกมาตำให้ละเอียดนะคะตำละเอียดแล้วเราก็พักไว้แล้วก็มาหั่นหอมนะคะหอมนี่มีสรรพคุณมากมายช่วยป้องกันโรคมะเร็งป้องกันอาการท้องผูกลดคอเลสเตอรอลต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจางขับเหงื่อแก้อาการอักเสบปวงแดงป้องกันโรคหวัดได้ด้วยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพองามนะคะรวมทั้งกระเทียมก็เหมือนกันนำหอมกระเทียมที่หั่นไว้พอดีแล้วก็นำไปใส่ถ้วยนะคะหั่นมะนาวเป็นชิ้นพอดีแล้วก็ใส่ถ้วยไว้หลังจากนั้นเราก็ไปปรุงเครื่องน้ำพริกนะคะน้ำตาล2 ช้อนโต๊ะเกลือ1 ช้อนบีบมะนาวลงไปคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็นำหอมกระเทียมที่หั่นไว้แล้วมาคลุกเคล้าผสมกันลงไปนะคะชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงรสชาติโอเคไม่เปรี้ยวไม่เค็มมากเกินไปไข่ที่ต้มไว้เราก็นำมาแกะออกนะคะแล้วก็ผ่าเป็นซีกวางเรียงลงในจานนะคะผ่าเป็นซีกนี้ให้ลูกหนึ่งก็ได้ประมาณ4 ชิ้นนะคะเรียงในจานให้สวยงามแล้วก็ตักน้ำพริกที่เราผสมไว้แล้วราดลงไปนะคะเรานำมารับประทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็มีผักแก้มด้วยยิ่งดีก็จะเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นวันนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Food Health Variety สวัสดีค่ะ